ไหมในยุโรปสมัยก่อนเนี่ยมันมีตระกูลที่มีอำนาจมากกว่าราชวงศ์มากกว่าโป๊ไปอีกค่ะสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะพูดถึงตระกูลที่มีอำนาจที่สุดในยุคสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนก็จะไปนึกถึงตระกูลรอดชัยที่วิวเคยเล่าไปในคลิปก่อนใช่ไหมแต่ถ้าย้อนกลับไปในสมัยช่วงยุคกลางเนี่ยนะมันมีอีกตระกูลหนึ่งค่ะที่บอกเลยว่ามีอำนาจมากๆในระดับที่รอดชัยนี่อาจจะเทียบไม่ติดเลยนะคะเพราะว่าของรอดชัยเนี่ยมันอาจจะยังเป็นทฤษฎีสมคบคิดเราไม่รู้ว่าเขาคุมอะไรได้ขนาดไหนนะแต่สำหรับตระกูลเนี้ยคอนเฟิร์มเลยค่ะว่าสามารถควบคุมได้จริงทั้งอำนาจด้านการเมืองควบคุมราชวงศ์ควบคุมพระสันตะปาไปจนกระทั่งถึงเผลอๆเนี่ยเขาบอกว่าตระกูลนี้แหละคือตระกูลที่ทำให้เกิดยุคเรเนซองส์ทั้งยุคเลยนะคะว่าแต่ตระกูลนี้คือตระกูลอะไรรวยขนาดไหนถึงมีอำนาจขนาดนี้วันนี้เราเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะตระกูลที่วิวพูดถึงอยู่นี่เนี่ยนะคะก็แน่นอนตามชื่อคลิปค่ะคือตระกูลเมดิซีนะคะซึ่งตระกูลเมดิซีเนี่ยนะคะถือว่าเป็นตระกูลที่ร่ำรวยมากๆถึงขนาดที่สามารถเปลี่ยนประวัติศาสตร์ยุโรปในช่วงศตวรรษที่14ถึง17ได้เลยค่ะอย่างด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะตระกูลเมดิซีตระกูลเดียวก็เป็นตระกูลที่ทำให้เมืองฟลอเรนซ์ของอิตาลีปัจจุบันเนี่ยรุ่งเรืองจนกลายเป็นจุดศูนย์กลางการค้าขายหลายๆคนในยุโรปอยากร่ำรวยก็มาค้าขายกันที่ฟลอเรนซ์จนกลายไปเป็นเศรษฐีดังนั้นตระกูลเมดิซีคือตระกูลที่ร่ำรวยถึงขนาดที่เปิดโอกาสให้เหล่าตระกูลอื่นๆมาสร้างความเป็นเศรษฐีจากความร่ำรวยของตัวเองอะในด้านการเงินนี่นะตระกูลเมดิซีเป็นตระกูลที่ควบคุมธนาคารที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปในยุคสมัยนั้นแล้วก็ยังเป็นคนจัดระบบวางรากฐานธนาคารจนกลายมาเป็นธนาคารแบบปัจจุบันยังไม่หมดนะความร่ำรวยของตระกูลเมดิซีเนี่ยคือตัวแปรสำคัญหนึ่งที่ก่อให้เกิดศิลปินชื่อดังแห่งยุคมากมายจนกระทั่งหลายๆคนเนี่ยชอบพูดกันว่ายุคเรเนซองส์เนี่ยจะไม่รุ่งเรืองขนาดนี้จะไม่ได้เกิดมาแบบเรเนซองส์สวยงามขนาดนี้ถ้าไม่มีตระกูลเมดิซีเข้าไปสนับสนุนนะคะที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรรู้ปะเขาบอกกันว่าตระกูลเมดิซีเนี่ยนะถึงจะไม่ใช่ตระกูลเจ้าแต่ก็มีอำนาจเทียบเท่าราชวงศ์แล้วก็เข้าไปอยู่เบื้องหลังการเมืองในยุโรปเยอะมากมีทั้งส่งคนในตระกูลตัวเองไปเป็นราชวงศ์มีทั้งส่งคนในตระกูลตัวเองเนี่ยไปเป็นพระสันตะปารู้ไหมว่าในประวัติศาสตร์ศาสนาคริสต์การจะขึ้นเป็นพระสันตะปานี่ไม่ได้ง่ายใช่ไหมเหมือนที่วิวเคยเล่าไปพระสันตะปานี่คือคนที่คุมศาสนาจักรคาทอลิกทั่วโลกตระกูลเมดิซีมีพระสันตะปาที่เป็นคนในตระกูลถึง4พระองค์คำถามที่น่าสนใจก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยตระกูลเมดิซีเนี่ยมีที่มาที่ไปจากไหนจากเดิมที่ก็ไม่ได้เป็นราชวงศ์มาตั้งแต่โบราณทำไมถึงขึ้นมามีอำนาจได้ขนาดนี้เรามาย้อนไปดูจุดเริ่มต้นของตระกูลนี้กันดีกว่าค่ะดูจากชื่อคำว่าเมดิซีเนี่ยนะเมดิซีคุณไหมมันเหมือนคำว่าอะไรเมดิซีนใช่ปะเพราะคำว่าเมดิซีเนี่ยเป็นภาษาอิตาเลียนแปลว่าหมอค่ะคือต้นตระกูลของตระกูลเมดิซีเนี่ยนะเป็นตระกูลธรรมดาทั่วไปก็เป็นชนชั้นกลางไม่ได้หรูไม่ได้เลิศไม่ได้อะไรแล้วเป็นหมอด้วยแต่จุดเปลี่ยนของตระกูลเมดิซีเนี่ยมันมาเริ่มตอนสมัยแบบรุ่นลูกรุ่นหลานของเขารู้สึกว่าโอ้ฉันไม่อยากเป็นหมอแล้วเป็นหมอมันอาจจะเหนื่อยอาจจะต้องรักษาคนเขาก็เลยเดินทางมาที่เมืองฟลอเรนซ์นะคะแล้วก็ตัดสินใจมาเริ่มทำอาชีพค้าขายทีนี้จังหวะที่เขามาเริ่มทำอาชีพค้าขายเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ดีมากที่เหมาะสมมากเพอร์เฟกต์ 100% คือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงปลายศตวรรษที่14นะคะจริงๆแล้วในเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยเขามีตระกูลใหญ่ของเขาอยู่แล้วเป็นตระกูลเก่าแก่ที่ทำธนาคารอยู่ในเมืองฟลอเรนซ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นตระกูลเพรัสซี่ตระกูลบาร์ดี้พวกนี้เป็นตระกูลใหญ่นะคะที่คุมพวกธุรกิจการเงินในฟลอเรนซ์แทบจะทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นธนาคารปล่อยเงินกู้ทำธุรกิจค้าขายส่งออกไปต่างแดนแล้วที่บอกว่าปล่อยเงินกู้เนี่ยถึงขั้นแบบปล่อยเงินกู้ให้กับราชวงศ์กับอะไรด้วยรวมไปถึงมีอำนาจการบริหารเงินให้กับพระสันตะปาในยุคนั้นด้วยนะคะดังนั้นพวกนี้คือตระกูลใหญ่มากอำนาจเยอะมากตระกูลเมดิซีไม่มีทางได้ผุดได้เกิดแน่ๆถ้ามันไม่เกิดจังหวะนึงค่ะที่เขาเรียกว่าบุญภาวาสนาส่งว่าอย่างนั้นเถอะคือมันมีคนนึงในตระกูลเมดิซีนะคะที่ชื่อว่าโจวานนีดิบิซีเดอเมดิชีนะคะคนนี้เขาเหมือนมีโอกาสได้ไปทำงานในธนาคารของญาติที่กรุงโรมทีนี้จากตอนที่ไปทำงานตรงนั้นเขาก็เรียนรู้ไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขาได้เป็นหุ้นส่วนในสาขาแล้วทีนี้ญาติเขาก็เหมือนเกษียณไปเขาก็เลยบอกว่าฉันยกธนาคารให้เธอแล้วกันโจวานนีก็เข้าไปบริหารธนาคารนี้ต่อแล้วก็ตัดสินใจว่าฉันย้ายสาขาของธนาคารนี้ไปอยู่ที่ฟลอเรนซ์ดีกว่าเพราะว่าเมืองฟลอเรนซ์เนี่ยคือบ้านเกิดเมืองนอนของฉันซึ่งจังหวะที่เมดิซีกำลังทำธนาคารกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยนะมันไปเกิดเรื่องกับตระกูลใหญ่ค่ะคือก่อนหน้านี้ตระกูลใหญ่เขาสามารถปล่อยเงินกู้ให้กับกษัตริย์ได้ใช่ปะเขาดันไปปล่อยเงินกู้ให้กับกษัตริย์อังกฤษซึ่งจริงๆการปล่อยเงินกู้ให้กับกษัตริย์คือค่อนข้างจะเป็นธุรกิจที่มั่นคงมากๆคือไงกษัตริย์ก็มีจ่ายคืนอยู่แล้วอะแต่พวกตระกูลใหญ่พวกนั้นดันไปทำอีท่าไหนไม่รู้ทะเลาะกับกษัตริย์อังกฤษนะคะกษัตริย์อังกฤษก็เลยเหมือนไม่คืนเงินหรือว่าแบบมีปัญหาด้านการเงินกันถึงขั้นที่ทำให้ธุรกิจธนาคารของพวกตระกูลใหญ่พวกนั้นอะล้มละลายไปเลยและช่วงกลางศตวรรษที่14เนี่ยนะมันเกิดน้ำท่วมใหญ่มากในเมืองฟลอเรนซ์ทุกคนมันทำให้พวกโกดังเก็บสินค้าอะไรของพวกตระกูลใหญ่ที่สต็อกไว้เยอะๆเนี่ยเสียหายหมดนึกดูว่า2อย่างเนี้ยมาแจ็คพอตเกิดพร้อมกันพวกตระกูลใหญ่ที่แต่ก่อนสามารถหมุนเงินได้อะไรได้การเงินก็ติดขัดไงธนาคารใหญ่ๆก็เลยเหมือนล้มไปจังหวะนั้นเป็นจังหวะที่เมดิซีเริ่มทำธนาคารพอดีก็เลยสามารถแบบได้ผุดได้เกิดขึ้นมาในตอนที่ตระกูลใหญ่ล้มนี่แหละค่ะ
แถมขึ้นมาทำธุรกิจก็ทำได้ง่ายๆเลยเพราะว่าคู่แข่งไม่เหลือแล้วธรรมชาติจัดสรรให้เรียบร้อยแล้วนะคะแต่จะบอกว่าบุญพาวาสนาส่งอย่างเดียวก็ไม่ได้แหละจริงๆต้องบอกว่าด้วยฝีมือเขาด้วยคือจังหวะและโอกาสมันมาพร้อมกันน่ะเมดิซี่เนี่ยเขามีเทคโนโลยีด้านการทำบัญชีแบบใหม่ที่มันทำให้ธุรกิจเขาอะมันไปได้ง่ายกว่าชาวบ้านตรงนี้วิวจะไม่อธิบายละเอียดเนาะเดี๋ยวมึนคือเอาว่าสมัยก่อนเนี่ยธนาคารเขาใช้ระบบ single entry คือประมาณว่าใครจะยืมเงินกู้เงินก็อยู่บัญชีนึงใครจะฝากเงินก็อยู่อีกบัญชีนึงแยกจากกันเด็ดขาดดังนั้นเวลาที่ใครจะกู้เงินเนี่ยไอคนปล่อยกู้อาจจะไม่รู้เลยว่าคนนี้มีเงินฝากอยู่ในธนาคารเท่าไหร่มีตังจ่ายไหมอะไรไหมมันก็เลยมีโอกาสเจ๊งสูงคือกว่าจะรู้ความผิดปกติว่าอ้าวไอ้นี่มันบอจี้เงินฝากแทบไม่เหลือแล้วยังมากู้เงินเยอะเหมือนเดิมดูดีแต่เปลือกนอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ทันแล้วปล่อยกู้ไปแล้วนะคะดังนั้นมันมีโอกาสผิดพลาดเยอะมากในขณะที่ฝั่งเมดิซี่เนี่ยเขาใช้ระบบบัญชีอย่างนึงคือ double entry ประมาณว่าเอาข้อมูลของคนนึงอะมารวมกันเอาไว้ที่เดียวเลยดังนั้นเวลาใครจะไปขอกู้เงินจะไปอะไรเขาก็จะรู้ว่าคนนี้มีเงินจริงๆคนนี้ไม่มีเงินคนนี้เครดิตดีไม่ดีอะไรยังไงการจัดระบบแบบนี้มันทำให้ธุรกิจธนาคารของเขาอะเป็นระบบมากกว่าธนาคารอื่นมีประสิทธิภาพมากกว่ามีโอกาสผิดพลาดน้อยกว่าลูกค้าก็เห็นว่าอุ๊ยธนาคารนี้บริหารจัดการดีน่าเชื่อถือลูกค้าก็เลยแห่กันมาใช้บริการเยอะๆกิจการธนาคารของเมดิซี่ก็เลยเจริญเติบโตเฟื่องฟูสามารถขยายสาขาไปตามที่ต่างๆได้ค่ะซึ่งต้องบอกว่าระบบธนาคารนี้ของเมดิซี่เนี่ยนะมันเวิร์กมากถึงขนาดที่ระบบเนี้ยกลายเป็นระบบมาตรฐานที่เขาใช้กันไปทั่วยุโรปเลยเพราะว่ามันเวิร์กกว่าระบบเก่าไงทีเนี้ยเมดิซี่ไม่ได้ทำแค่เรื่องระบบบัญชีด้วยเมดิซี่เขามีความซิกแซกอะไรของเขาคือสมัยก่อนเนี่ยถ้าใครเคยอ่านเวนิสวานิชจะรู้ว่า mindset ของชาวคริสต์ในยุคศตวรรษที่14 15 16เนี่ยเขาไม่ชอบเรื่องการปล่อยกู้กันคือถ้าใครทำอาชีพแบบปล่อยกู้ก็จะโดนหาว่าเป็นพวกยิวหรือเปล่าเป็นพวกขี้งกไว้เธอหากินกับเงินกู้ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ชาวบ้านเลยทำไมไม่เอาตังค์ให้ชาวบ้านใช้ฟรีๆซึ่งเรามาอ่านทุกวันนี้เราก็จะสงสัยว่าแล้วทำไมฉันต้องเอาตังค์ให้ชาวบ้านใช้ฟรีๆด้วยล่ะใดๆก็ตามสมัยนั้นเขาไม่ชอบกันค่ะดังนั้นใครที่ทำธุรกิจแบบปล่อยกู้ให้มีดอกเบี้ยมีอะไรเนี่ยพวกเคร่งศาสนาพร้อมจะรุมถึงอยู่แล้วแต่สำหรับเมดิซี่เนี่ยเขาสามารถหาวิธีตุกติกได้คือเหมือนเขาไปคิดระบบแบบจดหมายสัญญาจะจ่ายเงินล่วงหน้าหรืออะไรพูดง่ายๆว่ามันก็คือดอกเบี้ยนั่นแหละแต่เขาใช้วิธีเล่นคำเอาว่านี่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนี่เป็นแค่แบบจดหมายจะจ่ายเงินล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้พวกเคร่งศาสนาก็ไม่สามารถด่าได้เต็มปากว่าวายแกขูดเรียดดอกเบี้ยเมดิซี่ก็บอกว่านี่ไม่ใช่ดอกเบี้ยอันนี้คือจดหมายอันอื่นเห็นไหมศัพท์มันก็เขียนอยู่มันเป็นศัพท์คำอื่นดังนั้นธุรกิจของเมดิซี่ก็ไม่ได้รับผลกระทบจากพวกเคร่งศาสนาจากอะไรธุรกิจเขาก็เลยเฟื่องฟูนี่แหละสุดท้ายด้วยการบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีด้วยนู่นด้วยนี่ที่เขาทำมานะคะมันก็เลยดึงดูดให้นักลงทุนเนี่ยมาใช้งานธนาคารของเมดิซี่เยอะมากๆจนกระทั่งตระกูลเมดิซี่เนี่ยเติบโตกลายเป็นหนึ่งในตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในยุโรปตอนนั้นเลยฟังดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรใช่ปะก็แค่ทำธุรกิจได้เก่งก็ขึ้นมาเป็นตระกูลที่ร่ำรวยตระกูลหนึ่งในยุโรปแล้วมันจะอะไรขนาดนั้นหรอทำไมเราถึงต้องมาพูดถึงตระกูลนี้ขนาดนั้นก็บอกเลยว่าเขาไม่ได้ทำแค่นั้นไงในด้านการเงินในด้านธุรกิจเขาก็ทำไปแต่ในด้านอื่นเนี่ยเขาก็ทำด้วยเหมือนกันประเด็นคือถึงตระกูลเมดิซี่เนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนแต่สมัยนั้นในยุโรปคนจะยิ่งใหญ่ได้ก็ต้องเป็นราชวงศ์หรือไม่ก็เป็นศาสนาจักรไปเลยแต่ตระกูลเมดิซี่ไม่ใช่ทั้งสองอย่างไงดังนั้นเขาก็มองหาว่ามีอะไรบ้างนะที่จะทำให้ฉันเฉิดฉายได้ในยุโรปมองไปมองมาเจอเรื่องศิลปะค่ะว่าช่วงนั้นเนี่ยแนวคิดมนุษยนิยมมันเริ่มมาแล้วคนเริ่มแบบว่าตั้งคำถามกับโลกกับจักรวาลกับศาสนาจักรกับทุกอย่างแล้วมันก็เริ่มมีศิลปะที่ตอบสนองไปทางนั้นตระกูลเมดิซี่ก็เลยมองว่านี่แหละหนทางเฉิดฉายของฉันลงทุนในศิลปะดีกว่าเพราะว่าถ้าเทรนด์นี้มาเนี่ยนะแล้วเราเป็นคนที่ลงทุนเป็นคนสนับสนุนให้มันเกิดขึ้นให้มันไปได้ไกลเนี่ยฉันก็จะได้เครดิตเต็มๆเลยว่าฉันคือคนที่สนับสนุนให้มันเกิดขึ้นและยังไม่พอฉันอาจจะสร้างกำไรได้จากสิ่งนี้ด้วยนะคะว่าแล้วลูกหลานตระกูลเมดิซี่ซึ่งมีเงินแล้วเนี่ยก็ทุ่มงบลงไปสนับสนุนพวกศิลปินกันใหญ่ค่ะใครที่ดูมีแววนะเมดิซี่ก็ไปเอาเงินให้สร้างงานสนับสนุนอุปถัมภ์และยังไม่พอตระกูลเมดิซี่ยังไปทุ่มเงินสร้างห้องสมุดสาธารณะในเมืองฟลอเรนซ์สร้างมหาวิทยาลัยสร้างโบสถ์รวมถึงสร้างสวนที่เต็มไปด้วยประติมากรรมรูปปั้นรูปสลักงดงามอลังการแล้วสวนแห่งนั้นก็กลายเป็นโรงเรียนสอนศิลปะที่สร้างศิลปินชื่อดังมากมายเต็มไปหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นบอนติเชลลี่เลโอนาร์โดดาวินชีไมเคิลแองเจโลก็เรียนมาจากสถานที่ที่ตระกูลเมดิซี่เนี่ยสนับสนุนนะคะโดยเฉพาะบอนติเชลลี่เนี่ยนะได้สปอนเซอร์จากตระกูลเมดิซี่ไปเยอะมากเพราะว่าเขามีคอนเนคชั่นกันคือประมาณว่าตัวบอนติเชลลี่เองเป็นเพื่อนกับลูกหลานตระกูลเมดิซี่คนหนึ่งแล้วคิดดูนะว่าสนับสนุนไปขนาดเนี้ยผลประโยชน์มันต้องย้อนกลับมาที่เมดิซี่แน่ๆเพราะมันทำให้เขาฝากชื่อไว้ในหมู่ชนชั้นสูงไงว่าเฮ้ยเธอจะไปเสพงานศิลปะชิ้นไหนฉันก็เป็นคนสปอนเซอร์ทั้งนั้นละจ้ะคนน้นคนนี้คนนู้นนี่แหละเงินฉันทั้งนั้นมันก็เลยเหมือนสร้างสเตตัสทางสังคมให้เขาในหมู่ชนชั้นสูงจากเดิมที่เขาอยู่อีกหนึ่งชนชั้นน่ะอย่าว่าแต่ยุคนั้นเลยขนาดยุคปัจจุบันเนี้ยทุกครั้งที่เราพูดถึงเรเนซองส์พูดถึงศิลปินยุคนั้นเราจะไม่พูดถึงตระกูลเมดิซี่ไม่ได้คือการลงทุนครั้งนั้นมันฝากชื่อตระกูลเขามายาวจนถึงทุกวันนี้คิดดูสิถึงขนาดที่หลายๆคนจะชอบบอกเลย
เลยว่าตระกูลเมดิซี่นี่แหละคือคนที่ทำให้เกิดยุคเรเนซองส์ทั้งจริงๆยุคเรเนซองส์มันเหมือนมันค่อยๆเริ่มมาแล้วจากก่อนหน้านี้แต่ตระกูลเมดิซี่เป็นคนแบบว่าตัดเชือกแล้วกระโดดถีบว่าอ่ะเรเนซองส์เต็มที่ได้เลยปึ้งเอาเงินฉันไปและบอกเลยว่าแผนการนี้ของเขาไม่ได้ทำแค่ในด้านศิลปะอย่างเดียวในด้านอื่นเขาก็ทำเหมือนกันอ่ะเมื่อกี้วิวบอกว่าชนชั้นสูงสมัยนั้นเขามีอยู่2กลุ่มด้วยกันใช่ไหมคือศาสนาจักรกับพวกราชวงศ์อะไรเขาก็มองแล้วว่างั้นฉันก็ต้องแทรกซึมเข้าไปสิในเมื่อฉันไม่เคยได้อยู่ในศาสนาจักรงั้นฉันส่งคนในตระกูลฉันไปแทรกซึมศาสนาจักรดีกว่าเนื่องจากตระกูลเมดิซี่มีตังค์เยอะมากนะคะพอมีตังค์เยอะมันจะทำอะไรก็ได้ตระกูลเมดิซี่ก็เอาตังค์ไปหัวกับพระสันตะปาปาเลยก็ใช้เงินซื้อตำแหน่งมาประมาณว่าธนาคารที่เคยดูแลเงินของพระสันตะปาปาน่ะอย่าไปใช้เจ้าอื่นเลยใช้ของฉันดีกว่าเนี่ยถ้าใช้ของฉันมีตังค์ทอนให้ด้วยนะอะไรนะมีเรทพิเศษนะคะทีนี้นึกสภาพตระกูลที่ได้ดูทรัพย์สินหรือเงินส่วนตัวของโป๊ปเงินของศาสนาจักรโอ้โหจะมีอำนาจในศาสนาขนาดไหนอำนาจเขาในยุคนั้นน่ะเยอะถึงขนาดที่มันมีคนพยายามจะต้องล้มตระกูลเมดิซี่ให้ได้เพราะมองว่าอำนาจในฟลอเรนซ์ของเมดิซี่เนี่ยเยอะไปแล้วก็ต้องไปหัวกับพระสันตะปาปาพยายามจะล้มธนาคารของตระกูลเมดิซี่ของอะไรมีการลอบสังหารมีอะไรเกิดขึ้นถึงขนาดที่ว่าอำนาจของเมดิซี่เนี่ยหายไปยุคนึงเลยนะเมดิซี่ต้องหนีหัวซุกหัวซุนไปอยู่โรมเลยนะคะคิดดูว่าจากอยู่ดีๆเป็นตระกูลระดับแนวหน้าและคือตะเกียกตะกายขึ้นไปถึงตรงนั้นได้ละรวยได้ละอ้าวธนาคารที่เป็นธุรกิจหลักของตัวเองล้มเกิดปัญหาเกิดนู่นเกิดนี่ต้องหนีลี้ภัยกันยกตระกูลไปอยู่ที่โรมคิดว่าเมดิซี่จบแล้วใช่ไหมบอกเลยไม่จบจ้ะผ่านไป10 ปีตระกูลเมดิซี่กลับมาอีกรอบนึงแล้วกลับมายิ่งใหญ่เกรียงไกรกว่าเดิมอีกวิธีเขาทำไงรู้ป่ะคือมันมีคนหนึ่งในตระกูลเมดิซี่ชื่อโจวานนีเดอเมดิซี่เขาว่ามองว่าถ้าฉันจะกลับมาที่ฟลอเรนซ์ฉันจะต้องกลับมาให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมและฉันจะกลับมาแบบธรรมดาไม่ได้เขาก็เลยไปผูกสัมพันธ์กับสเปนค่ะหลังจากนั้นพอได้พันธมิตรปุ๊บเขาก็ไปรวบรวมกำลังทหารรวบรวมอะไรยกทัพกลับมาฟลอเรนซ์เลยทุกคนเสร็จแล้วก็โจมตีเมืองข้างเคียงจับคนไปทรมานจับคนไปข่มขืนคือแบบเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดฆ่าคนไม่เลือกหน้าใครจะเป็นเด็กใครจะเป็นบาทหลวงฉันไม่สนจัดการเรียบสุดท้ายคนในฟลอเรนซ์ก็ต้องยอมจำนนประมาณว่ายอมแล้วจ้าเมดิซี่อยากกลับเมืองฟลอเรนซ์ก็เต็มที่เลยจ้าฉันไม่กล้าทำอะไรแล้วจ้าอย่าทำอะไรพวกฉันเลยจ้าคราวนี้ตระกูลเมดิซี่ก็เลยได้กลับฟลอเรนซ์แบบยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็กลับมาแบบมีอำนาจมากกว่าเดิมอีกเพราะคราวนี้ฉันไม่ใช่แค่นายธนาคารคนเดิมแล้วนะเพราะรอบนี้กลับมาปุ๊บฉันทวงบัลลังก์เลยแล้วไม่ใช่บัลลังก์กษัตริย์ด้วยฉันทวงบัลลังก์พระสันตะปาปานั่นแหละหัวหน้าตระกูลเมดิซี่ตอนนั้นขึ้นเป็นพระสันตะปาปาเองค่ะแล้วก็แต่งตั้งลูกพี่ลูกน้องของตัวเองให้ขึ้นเป็นพระคาร์ดินัลด้วยซึ่งมันก็เหมือนการสืบทอดอำนาจไงเพราะว่าพอโป๊ปจากเมดิซี่คนแรกลงไปปุ๊บพระคาร์ดินัลองค์นี้ก็ได้รับเลือกขึ้นเป็นโป๊ปองค์ถัดไปหลังจากนั้นตระกูลเมดิซี่ก็ครองตำแหน่งพระสันตะปาปายาวๆไปเลยเท่ากับว่าตระกูลเมดิซี่ตอนนั้นสามารถคุมศาสนาจักรได้เต็มตัวละเธอใครจะมาร่วมมือกับพระสันตะปาปาหลบหลังฉันไม่ได้แล้วจ้ะเพราะว่าฉันส่งคนในตระกูลขึ้นไปเป็นโป๊ปแล้วยุคนั้นเมดิซี่ก็รวยใหญ่คับเมืองสุดๆใครจะมาสู้ได้ไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นโป๊ปไปแล้วมันใหญ่สุดในยุโรปตอนนั้นน่ะยังไม่พอเมื่อกี้วิวบอกว่าอำนาจในยุโรปตอนนั้นมันมี2กลุ่มใช่ป่ะมีศาสนาจักรพระสันตะปาปากับราชวงศ์ในเมื่อฉันเก็บศาสนาจักรแล้ว why not ทำไมฉันจะไม่เก็บราชวงศ์ล่ะในเมื่อฝั่งยุโรปเนี่ยเขาสืบสันตติวงศ์กันทางสายเลือดโอเคแหละฉันคงไปล้มอำนาจเขาแล้วตั้งประเทศตัวเองขึ้นมาเป็นเจ้าไม่ได้แต่สิ่งที่ฉันจำได้ก็คือทำเหมือนกับหนังวังหลังของจีนคือไม่รู้ว่าตระกูลเมดิซี่เคยดูหนังจีนซีรีส์จีนไหมนะแต่ว่าเขาใช้วิธีคล้ายๆกันเลยค่ะคือส่งผู้หญิงในตระกูลตัวเองไปแต่งงานกับเจ้าเพราะว่าเขาต้องแต่งคนนอกเข้าอยู่แล้วไงก็จัดไปเลยมีลูกผู้หญิงกี่คนก็อันนี้เจ้าราชวงศ์นี้อันนี้เจ้าราชวงศ์นั้นอันนี้ตระกูลใหญ่ใช่ไหมเอาลูกผู้หญิงฉันไปแต่งอย่างคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากคือแคทเธอรีนเดอเมดิซีซึ่งก็เป็นพระราชินีผู้เรื่องชื่อมากๆของฝรั่งเศสชื่อเขาบอกอยู่แล้วแคทเธอรีนเดอเมดิซีก็เป็นคนตระกูลเมดิซีนั่นแหละคือตระกูลเมดิซีตั้งใจส่งไปแต่งงานกับพระเจ้าองรีที่2แห่งฝรั่งเศสเลยเพื่อที่ว่าอะไรก็เหมือนหนังจีนพอส่งไปเป็นควีนปุ๊บ2คนนี้เขาก็ต้องมีลูกด้วยกันแล้วลูกก็จะต้องเป็นรัชทายาทอันดับ1พอลูกขึ้นเป็นคิงก็นี่ไงคิงที่มีเลือดของตระกูลเมดิซีครึ่งหนึ่งไปแล้วคือถึงไปแล้วมันจะไม่ได้ง่ายแบบที่คิดมันมีแบบว่าความขัดแย้งมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่สุดท้ายมันก็ประสบความสำเร็จไงถึงขนาดที่สมัยนั้นตระกูลเมดิซีสามารถคุมได้ทั้งศาสนาจักรสามารถคุมได้ทั้งราชวงศ์ฝรั่งเศสมีตระกูลไหนใหญ่กว่านี้อีกแบบฉันไม่ใช่เจ้าฉันไม่ใช่ผู้ดีเดิมแต่ฉันคุมหมดจ้ะฟังแบบนี้เราก็คงรู้สึกแล้วใช่ไหมว่าตระกูลเมดิซีมันจะต้องยิ่งใหญ่เกรียงไกรคำฟ้าตลอดกาลแน่ๆแล้วทำไมทุกวันนี้เราถึงไม่ค่อยได้ยินชื่อตระกูลเมดิซีเลยคือถ้าใหญ่ขนาดนั้นตั้งแต่สมัยนั้นปัจจุบันนี้น่าจะครองโลกไปแล้วนะคำตอบก็คือเพราะว่าตระกูลนี้อำนาจของเขาค่อยล่มสลายไปค่ะแล้วมันล่มไปได้ยังไงทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาก็เจอวิกฤตหนักหลายครั้งแต่ว่าด้วยความที่เขามีอำนาจด้วยความที่เขาแบบแข็งแกร่งเขานู่นเขานี่เดี๋ยวเขาก็ฟื้นขึ้นมาได้ใหม่ทุกรอบคำตอบไม่ง่ายนะเจ๊งเพราะว่าความต้องสืบทายาททางผู้ชายนี่แหละคือตระกูลเมดิซี่ก็เหมือนตระกูลอื่นๆสมัยนั้นเขาไม่ได้นับทายาทผู้หญิงเป็นทายาทเขานับทายาทจากฝั่งผู้ชายทีนี้ในช่วงศตวรรษที่17เนี่ยผู้นำตระกูลตอนนั้นเนี่ยดันมีลูก3คนค่ะคนโตเป็นผู้ชายคนกลางผู้หญิงคนเล็กเป็นผู้ชายตามหลักการก็ควรจะยกตำแหน่งให้กับลูกชายคนโตใช่ป่ะแต่ลูกชายคนโตดันมาตุยไปก่อนนะคะส่วนลูกชายคนเล็กคือพ่อเห็นแล้วก็แบบแทบจะเอาเท้าขึ้นมาไก่หน้าผากแบบว่าโอ้ยลูกคนเล็กฉันไม่ได้เรื่อง
รื่องไม่ได้แบบสามารถอะไรเลยถ้ายกให้ตระกูลล่มแน่ๆเขาก็เลยพยายามทำไงก็ได้เพื่อที่ว่าฉันจะเปลี่ยนกฎฉันจะให้ผู้หญิงเนี่ยฉันจะให้ลูกสาวคนกลางฉันเนี่ยขึ้นมาคุมตระกูลได้ทำไปทำมาก็ต้านกระแสแบบสิ่งที่เขาเป็นมาตลอดไม่ได้นะคะสุดท้ายก็เลยจำใจจะต้องยกตำแหน่งแบบผู้นำตระกูลให้กับลูกชายคนเล็กซึ่งก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ได้เรื่องส่วนลูกสาวนี่ก็ส่งไปแต่งงานกับตระกูลขุนนางของออสเตรียนะคะทีนี้อีท่าไหนก็ไม่รู้ไอ้ลูกชายคนเล็กที่ไม่ได้เรื่องเนี่ยอยู่ดีๆอ้าวดันไม่มีทายาทอีกแล้วก็ดันมาตายปุบปับไปอีกแล้วบังเอิญว่าตระกูลเมดิซี่ตอนนั้นน่ะด้วยการแต่งงานเชื่อมสัมพันธ์นู่นนี่นั่นน่ะตอนนั้นเขาดันไปได้มีอำนาจปกครองเหนือบริเวณทัสคานีของอิตาลีแล้วทัสคานีมันเป็นที่ที่ชาวยุโรปตอนนั้นเล็งกันมากแบบฉันอยากจะฮุบอยู่แล้วพอผู้นำตระกูลอยู่ดีๆก็อ้าวตุยไปโดยที่ไม่มีทายาทต่อโอ้โหทุกคนคือจ้องตาเป็นมันทุกคนพยายามจะเข้ามางาบทัสคานีนะคะซึ่งตอนนั้นน่ะคนที่ได้ทัสคานีไปก็คือราชวงศ์ฮับบูร์กลอเรนซ์นะคะทีนี้ฝั่งลูกสาวคนกลางที่เป็นเมดิซี่คนเดียวที่ยังเหลืออยู่แล้วก็แต่งงานไปที่ออสเตรียเนี่ยก็พยายามแบบไม่ฉันจะกอบกู้ตระกูลของฉันแล้วเขาก็กะว่าถ้าสมมติฉันมีลูกชายออกมาได้เนี่ยนะอย่างน้อยก็จะได้ถือว่าเป็นทายาทของตระกูลก็จะได้แบบกลับมากอบกู้เมดิซี่ครั้งหนึ่งแต่ถ้ามีท่าไหนนางก็ไม่มีลูกสักทีว่ากันว่านางเนี่ยเป็นหมันเพราะว่าติดเชื้อซิฟิลิสจากสามีดังนั้นอยู่ดีๆตระกูลเมดิซี่ที่ยิ่งใหญ่ที่แบบครอบครองทุกสิ่งอย่างก็มาสิ้นสุดตระกูลแค่เพราะว่าไม่มีทายาทค่ะแล้วมรดกทุกอย่างของตระกูลเมดิซี่ไม่ว่าจะเป็นที่ดินบริเวณทัสคานีซึ่งทุกคนจ้องตาเป็นมันศิลปะเงินสะสมนู่นนี่นั่นก็เลยตกเป็นของราชวงศ์ฮับบูร์กลอเรนซ์ตั้งแต่นั้นมานะคะและนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของตระกูลเมดิซี่ที่เคยยิ่งใหญ่มากๆที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันค่ะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆนะฟังแล้วปลงเหมือนกันนะแบบไม่ว่าคุณจะเคยยิ่งใหญ่ขนาดไหนบางทีมันก็มาเจ๊งกับเรื่องง่ายๆแค่เรื่องแบบเกิดแก่เจ็บตายและไม่มีลูกซึ่งมันคุมอะไรไม่ได้เลยในสมัยนั้นน่ะมันไม่ได้มีการแพทย์ที่แบบว่าทันสมัยแบบทุกวันนี้ที่จะสามารถยื้อชีวิตคนได้จะสามารถแบบว่าผสมเทียมได้หรือว่าทำเด็กหลอดแก้วหรืออะไรตระกูลที่ยิ่งใหญ่มันก็เลยจบไปด้วยประการชนี้ค่ะ